เคยเป็นต่อมลูกหมากโตกับปัสสาวะขัดเกิดจากเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะจากหมอตรวจวินิจฉัยดูแล้วไม่รู้จะหาทางออกอย่างไหนพอดีนัดหมอผ่าตัดเลยเกิดมีอาการกลัวก็เลยค้นคว้าพอดีไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยทดลองดูก็ได้ผลทานไป2 อาทิตย์ก็ได้ผลนะฮะเยี่ยวปัสสาวะเราก็ไม่ขัดก็พุงดีต่อมลูกหมากก็เริ่มจะอาการดีขึ้นวันนี้ได้ไปหาหมอนัดจะขึ้นผ่าตัดหมอตรวจปัสสาวะอีกครั้งกลับว่าดีก็เลยไม่ต้องผ่าตัดนัดเลื่อนอีกก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ช่วยบอกต่อสำหรับคนที่เป็นโรคนี้เกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตปัสสาวะขัดก็ลองศึกษาตัวนี้ทดลองตัวนี้ลองไปใช้ดูลองไปทานดูจะเหมือนผมนะครับผมใช้ผมทานก็ดีขึ้นตามลำดับก็ของดีก็บอกต่อนะครับขอบคุณมากครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของฮีโร่นะฮะครับผมคุณชัยกรสวัสดีค่ะเสริมฮีโร่จ้าสวัสดีครับผมค่ะพอดียาใกล้จะหมดนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ยา ค่ะครั้งก่อนที่ชัยกรสั่งเซตอะไรเดี๋ยวไก่ดูให้นะเดี๋ยวจะได้ดูโปรโมชั่นพิเศษให้ครับผมทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นครับดีขึ้นพี่ชัยกรที่ตอนนั้นว่าเป็นต่อมลูกหมากแล้วต้องไปผ่าตัดใช่ไหมคะใช่ครับตอนนั้นที่บอกข้อมูลเอาไว้แล้วตอนนี้อาการฉี่ขัดอะไรเป็นยังไงบ้างคะดีแล้วนะไม่ขัดฮะไม่ขัดวันนี้พบแพทย์หมอไม่พบไปพบแพทย์วันนี้หมอว่าโอ้ตกใจหมอว่าดีขึ้นเยอะนะเนี่ยเหรอคะโอ้ยยินดีมากๆเลยค่ะฟังแล้วดีใจค่ะตอนนั้นที่หมอนัดจะไปผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะใช่นัดวันนี้แหละพอดี19ค่ะวันนี้แล้วผมก็วันนี้คุยกับพี่คนนั้นเขาไว้ว่าหมอนัดเขาว่าลองกินดูค่ะพอผมกิน3 อาทิตย์เนี่ย3 อาทิตย์กินตั้งแต่วันที่เขาส่งยามาให้ผมก็คือตั้งแต่วันที่4วันนี้มาจนต้นเดือนมาเนี่ยผมทานมาจนถึงวันนี้พอดีตอนนี้ยาเหลืออีกประมาณ6 เม็ดค่ะก็เลยว่าดีแล้วไปพบหมอนี่หมอก็บอกว่าก็ตรวจปัสสาวะอะไรลงมาดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะหมายถึงไม่ต้องผ่าตัดคือก็เลยว่ายินดีกับพี่ชัยกรมากเลยค่ะโอ้โหก็เลยว่าจะสั่งยามากินอีกครับของฮีโร่ของฮีโร่ใช่ค่ะต้องทานต่อเลยค่ะเอาให้หายขาดเลยนะตอนนี้หมอบอกดีขึ้นมากแล้วทานต่อจะได้คราวนี้จะได้ไม่ต้องกลับไปทรมานไม่ต้องไปเจ็บไม่ต้องไปกังวลเรื่องจะต้องไปผ่าตัดอีกนะคะ